ขอมีเธออยู่กับฉันก่อนแสงจันทร์จะหายไปแรงบันดาลใจของเพลงนี้จริงๆมันเริ่มมาจากช่วงปลายปีที่แล้วนะมันมีแฟนเพลงเขียนจดหมายมาอยากให้พี่มีเพลงเกี่ยวกับคนที่ยังรู้สึกดีต่อกันยังรักกันแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ขอแบบมองดูกันไกลๆอ่ะแบบว่าแต่ไม่หายไปไหนเริ่มมาจากตรงนั้นเนาะแล้วก็รวบรวมเอลิเมนต์ต่างๆแล้วก็แต่งเป็นเพลงนี้เหมือนแบบว่าอยากให้มันรู้สึกว่าแด่ความทรงจำอะไรสักอย่างที่มันจะทำให้เราไม่ลืมสิ่งนี้แม้ว่าสิ่งนี้จะไม่อยู่กับเราอีกแล้วก็เลยได้คำว่าตลอดไปที่หมายความว่าแม้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแต่เราจะยังรู้สึกดีเราจะยังนึกถึงกันเราจะไม่ลืมกันครับเพลงก็จะดำเนินไปแล้วเรื่องก็จะเล่าตามไปฮะมีหลายตัวละครนะแล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆประมาณ4เหตุการณ์เล่าถึงความสัมพันธ์ของคนกลุ่มนั้นนะฮะความสัมพันธ์ความทรงจำรอดูฮะว่าเศร้าใช้ได้ผมชอบท่อนดวงดาวยังมีน้ำตานะตอนที่ฟ้ามืดลงไม่เห็นเธออยู่ด้วยกันกับฉันนะก็มันเป็นการเปรียบเปรยที่ผมชอบผมบอกปอไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับดวงดาวเนี่ยทุกวันเนี่ยมันเห็นเราอยู่ด้วยกันทุกวันแต่วันนี้มันไม่เห็นสองคนนี้อยู่ด้วยกันมาเลยร้องไห้ตลอดไปฝากเพลงนี้ครับตลอดไปซิงเกิลล่าสุดของวานแอนด์ดอฟนะครับเราอยากจะให้ทุกคนได้ลองฟังทุกคนน่าจะมีโมเมนต์บางอย่างที่มันเชื่อมต่อกับเพลงนี้เนาะใช่ครับครับก็ไว้เจอกันตามงานคอนเสิร์ตนะเราอยากเล่นเพลงนี้ให้ทุกคนฟังแล้วครับดวงดาวยังมีน้ำตาตอนที่ฟ้ามืดลงไม่เห็นเธออยู่